สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดจะพามาวับ10หนุ่มหล่อกับลุคในซีรีส์ย้อนยุคของพวกเขากันส่วนจะมีหนุ่มคนไหนจากซีรีส์เรื่องไหนกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะถ้าพร้อมแล้วจะมีหนุ่มคนไหนกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่คนแรกกันค่ะซึ่งนั่นก็คือติงหวีซีซึ่งหนุ่มคนนี้ก็เกิดเมื่อวันที่20กรกฎาคมในปี1995ปัจจุบันเขามีอายุ29ปีและสำหรับผลงานในซีรีส์ย้อนยุคของเขานะคะก็มีมากมายเลยซึ่งผลงานล่าสุดของเขาที่ได้ออนแอร์ไปเมื่อเร็วๆนี้ก็คือเรื่องเรือนรักป่าภัยในบทบาทของนักแสดงรับเชิญซึ่งก็คือจางเจิ้งผู้มาในลุคคุณชายอบอุ่นใจดีและอาหน้าล้านที่ลุคภายนอกดูเงียบขรึมเก็บทุกอย่างไว้ในใจแต่ภายในแสนอบอุ่นซึ่งทั้งสองบทบาทในซีรีส์เรื่องนี้ติงหวีซีก็แสดงออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะเรื่องต่อมาค่ะดารารักนิรันดร์เรื่องนี้เขามาในลุคของนักล่าปีศาจที่ปิดบังตัวตนครึ่งปีศาจไว้ซึ่งก็ได้ใจคนดูไปเต็มๆเรื่องต่อมาทำน้องรักกังวานแดนดินเขามาในบทบาทผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์ชั้นในฉายายมทูตขาวเรื่องสุดท้ายค่ะ7ชาติภพ1ปรารถนาเรื่องนี้เข้ามาในลุคเทพสงครามบรรพการผู้ที่ต้องผ่านด่านเคราะห์7ชาติซึ่งกษัตริย์ความหล่อแบบจัดหนักจัดเต็มทุกลุคคนต่อมาค่ะหลิวอีหนิงเขาเกิดเมื่อวันที่8มกราคมในปี1990ปัจจุบันอายุ35ปีสำหรับลุคในซีรีส์ย้อนยุคของหนุ่มคนนี้นะคะก็อาทิเช่นประปักษ์จำนนซึ่งเป็นซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของหนุ่มคนนี้นะคะซึ่งก็มาในลุคแม่ทัพหนุ่มหล่อสกุลเว่ยผู้เกรียวกราดและเต็มไปด้วยความแค้นในอดีตที่สำคัญคือครั้งรักสุดๆเรื่องต่อมาค่ะเรื่องราวหญิงสาวอัญมณีเรื่องนี้เขามาในลุคพ่อค้าเครื่องประดับผู้มั่งคั่งที่เบื้องหลังตามหาความจริงในอดีตของครอบครัวและข้ามภูผาหานท้าลิขิตรักเรื่องนี้ก็มาในลุคหนุ่มหล่อต่อสู้เก่งแห่งหน่วย6วิธีคนต่อมาค่ะโหหมิงห้าวสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะเขาเกิดเมื่อวันที่3สิงหาคมในปี1997ปัจจุบันอายุ27ปีสำหรับลุคในซีรีส์ย้อนยุคส่วนใหญ่ของเขานะคะทุกคนก็จะมาในแนวปีศาจทั้งนั้นเลยส่วนแนวอื่นๆก็มีให้เราได้เห็นอยู่นะแต่แอดว่าปีศาจเหมาะสุดอย่างเช่นซีรีส์ที่ออนแอร์ไปเมื่อเร็วๆนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องเรือนรักป่าภัยที่เขามารับบทนักแสดงสมทบในลุคของราชาปีศาจแมงมุมพันปีที่มีเนตรทองทั้งตัวผู้ที่ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อให้คนในเผ่าและคนที่เขารักมีความสุขเรื่องต่อมาค่ะห้วงฝันหวนคืนเรื่องนี้เขามาในลุคจอมปีศาจหนุ่มพันปีปีศาจในตำนานที่มีชื่อเสียงชั่วร้ายที่กลายร่างเป็นมนุษย์เขาหน่วยปราบปีศาจเพื่อหยุดยั้งความวุ่นวายระหว่างมนุษย์และปีศาจซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นปีศาจที่มีคุณธรรมมากๆเรื่องต่อมาค่ะล่าหัวใจมังกรเรื่องนี้เข้ามาในลุคปีศาจมังกรที่ถูกคนรักทรยศหักหลังเพียงเพราะหวังจะได้ครอบครองเกศมังกรของเขาและเรื่องสุดท้ายค่ะดรุณควบม้าขาวเมาไม้ลมวสันต์เรื่องนี้เข้ามาในลุคจอมยุทธน้อยผู้หลงใหลในการหมักสุราที่บอกได้เลยว่าซุกซนสุดๆมาต่อกันที่คนต่อมาค่ะจ้างหลิงเฮ่อสำหรับประวัติของหนุ่มคนนี้นะคะเขาเกิดเมื่อวันที่30ธันวาคมในปี1997ปัจจุบันอายุ27ปีและสำหรับลุคในซีรีส์ย้อนยุคของหนุ่มคนนี้นะคะก็อาทิเช่นลุคแม่ทัพหนุ่มหล่อออร่าที่ดาเมจแรงสุดๆที่ทุกคนกำลังตั้งตารออยู่ในขณะนี้ซึ่งก็คือเรื่องลาหยกนั่นเองค่ะเรื่องต่อมาองค์หญิงใหญ่เรื่องนี้เขาก็มาในลุคอัครมหาเสนาบดีแห่งตาราชบุตรเขยสุดหล่อที่คอยเคียงข้างองค์หญิงใหญ่ที่ไม่ว่าเธอจะร้ายแค่ไหนก็ยังรักอยู่ดีเรื่องต่อมาค่ะเทพบุตรจุติมารักเรื่องนี้เข้ามาในลุคสาวสางตุ้ยจีนผู้หล่อเหลาและเก่งกาจจนจอมมารซนหลัวต้องการกายเนื้อของเขาจึงได้เข้าสิงร่างซึ่งทั้งสองลุคนี้ก็ดีต่อใจสุดๆค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะเหนือเมฆาชะตาลิขิตเรื่องนี้เขามาในลุคประมุขน้อยตระกูลกงผู้เคร่งครึมที่แบกรับหน้าที่อันใหญ่หลวงของตระกูลเอาไว้คนต่อมาค่ะซ่งเวยหลงเขาเกิดเมื่อวันที่25มีนาคมในปี1999
ปัจจุบันอายุ 26 ปีสำหรับลุคในซีรีส์ย้อนยุคของเขาที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็อาทิเช่นกวันน้อยแรกรักซึ่งเป็นซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของหนุ่มคนนี้ที่เขามาในลุคอ่องนุ่มที่ดูเย็นชาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แต่ว่าภายในของเขากลับแสนอบอุ่นและข้างรักเรื่องต่อมาค่ะปรารถนาสองฟากฟ้าที่มาในบทบาทของแม่ทัพชนเผ่ากล้าวใจผู้นำเผ่าเสวียนแห่งเป่ยเซียนที่ตามสืบการใต้ของผู้เป็นพ่ออย่างลับๆคนต่อมาค่ะจ้างหวานอี้ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายนในปี 1994 และสลับลุคในซีรีส์ย้อนยุคที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็อาทิเช่นซื่อจินหวนรักประดับใจซึ่งก็มาในลุคองค์ชายเจ็ดแห่งตาโจผู้นำหน่วยอาชาที่โหดและเด็ดขาดเรื่องต่อมาค่ะสองดวงใจเคียงรักเรื่องนี้เข้ามาในลุคคนนางผู้อบอุ่นและจิตใจดีที่ฉลาดเป็นกรดแถมยังเป็นพี่ชายที่รักน้องสาวหมดหัวใจอีกต่างหากเรื่องต่อมาค่ะห่วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์ภาค 1 และ 2ที่มาในลุคองค์ชายผู้แอบรักและกษัตริย์ที่เสียสละทุกอย่างได้เพื่อให้คนที่รักมีความสุขเรื่องสุดท้ายค่ะซ่อนรักชายาลับเรื่องนี้เข้ามาในลุคของไหวยางอ๋องแม่ทัพหนุ่มหล่อที่วางแผนจับโจรแต่ดันตกกระไดพลอยโจรซะงั้นคนต่อมาค่ะหลัวหวินซีซึ่งหนุ่มคนนี้ก็เกิดเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมในปี 1988 ปัจจุบันอายุ 36 ปีสำหรับลุคย้อนยุคที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็อาทิเช่นซุยหลงหวินเป็นซีรีส์ที่รอออนแอร์นะคะซึ่งเรื่องนี้เขาก็มาในลุคนักดาบผู้หล่อเหลาและเก่งกาจที่สุดในใต้ล่าที่มีท่วงท่าการต่อสู้ชวนหลงไหลเรื่องต่อมาค่ะคนึงรักหัวใจเพรียกหาเรื่องนี้เข้ามาในลุคจินอ๋องหัวหน้าหน่วยสืบสวนที่เป็นโรคลืมใบหน้าแต่ประสาทสัมผัสและไหวพริบกับยอดเยี่ยมเรื่องสุดท้ายค่ะจันทราอัสดงเรื่องนี้เขามาในลุคจอมมารฐานไถจิ้นที่แอดว่าทุกคนเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วและคงโดนตกจากลุคนี้กันไปแบบเต็มๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแอดเองค่ะคนต่อมาค่ะหรนเจียหรุนซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่ 11 เมษายนในปี 1989 ปัจจุบันอายุ 36 ปีสำหรับลุคในซีรีส์ย้อนยุคของเขานะคะก็อาทิเช่นล่าปีศาจพิฆาตรักซึ่งเป็นซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของเขาผู้ที่มาพร้อมกับลุคดุดันในการล่าปีศาจแต่กลับมีปมหลังฝังใจในเรื่องของครอบครัวที่ให้ต้องค้นหาความจริงเรื่องต่อมาค่ะทานทารารักนิรันดร์เรื่องนี้เขามารับบทเป็นเจ้าเมืองน้อยที่แฝงตัวในตำแหน่งผู้บัญชาการเพื่อแก้แค้นแทนครอบครัวและชาวเมืองของเขาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องต่อมาค่ะทาสปีศาจเรื่องนี้เข้ามาในลุคเงือกนุ่มผู้มีจิตใจบริสุทธิ์จงรักภักดีและยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อความรักเรื่องสุดท้ายค่ะทุกชาติพบกระดูกงดงามภาคอดีตเรื่องนี้เข้ามาในลุคท่านอ่องน้อยนานเฉิงแม่ทัพใหญ่ผู้คุมกองทัพคัตติยะและสาบานว่าจะไม่แต่งงานมีภรรยาเด็ดขาดคนต่อมาค่ะเซียวจ้านซึ่งเขาเกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมในปี 1991 ปัจจุบันอายุ 33 ปีสำหรับบทบาทในซีรีส์ย้อนยุคของหนุ่มคนนี้นะคะก็อาทิเช่นตำนานจังไฮที่เป็นซีรีส์ออนแอร์ล่าสุดในขณะนี้ที่มาในลุคของบุตรชายคุณนางที่ครอบครัวถูกฆ่าล้างต่อหน้าต่อตาในวัยเด็กเขาจึงเข้ารับราชการเพื่อสืบหาความจริงและทวงคืนความยุติธรรมให้กับครอบครัวของเขาเรื่องต่อมาค่ะลำนำกระดูกหยกเรื่องนี้เขามาในลุคองค์ชายผู้สง่างามโอรสในจักรพรรดิแห่งโครงสร้างเรื่องสุดท้ายค่ะตำนานจอมยุทธผู้ถังซ่านเรื่องนี้เขามาในลุคจอมยุทธผู้ที่เกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธยาเงินครามที่แข็งแกร่งคนสุดท้ายค่ะหลิวเซวยอี้ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมในปี 1990 ปัจจุบันอายุ 34 ปีสำหรับลุคในซีรีส์ย้อนยุคของหนุ่มคนนี้นะคะก็อาทิเช่นพานพบอีกครายามบุปผาโปรยปลายซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของเขานะคะที่มาในลุคบุตรมหาเทพผู้ถูกกำหนดให้เป็นราชันแห่งสวงสวรรค์เรื่องต่อมาค่ะขณะหนึ่งชั่วนิดนิรันดร์เรื่องนี้เขามาในลุคของราชครูแห่งเผ่าจิ้งจอกผู้ครอบครองหัตถ์ซ้ายเทวะอาวุธเวทีทรงพลังเรื่องต่อมาค่ะพริบาลชั่วการวสันต์เรื่อง
รือใบไม้ผลิบานที่มอดไหม้เรื่องนี้เขามารับบทเป็นองค์ชาย3ฉายาขุนพลร้อยวิญญาณที่ถูกใส่ร้ายจนทำให้เดินไม่ได้จึงทำให้เขาใช้ตัวตนเจ้าลัทธิมืดเพื่อสืบหาความจริงของผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องสุดท้ายค่ะบุปผารักอลวนเรื่องนี้เขามาในลุคนายอำเภอหนุ่มหล่อคนใหม่ที่ต้องมาร่วมไขคดีจากศพเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ10หนุ่มหล่อจากซีรีส์ย้อนยุคที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้มีใครชอบลุคของหนุ่มคนไหนจากซีรีส์เรื่องไหนอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีซีรีส์เรื่องไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมก็มาเม้นต์กันได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งหรืออยากจะสนับสนุนช่องของแอดก็สามารถกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย